ผมวันนี้นะครับเราจะพาไปพบกับเรื่องกระจกกระจกอะไรดีครับผมไปที่ป่าดิบชื้นกันก่อนได้เลยหลายกระจกเดี๋ยวเราไปนี่นะฮะนี่อยู่ที่ไหนนะคะนี่คือสวนพฤกษศาสตร์ใช่หรอพระนางเจ้าโอเคได้ก็ได้ใหญ่มากนี่เทียบมือบนครับผมถ้าคุณไม่พอครับผมลุกพอลุมพอต้นมันไม่พอต้นมันสูงไปนู่นเลยเรือคานว้าบทำโมทำอะไรนะทำมังสังทังกะละมังแห่เล่นมุกทุกเม็ดมีถ้ำด้วยตอนนี้เราจะมาถ้ำนั่งรอแต่เราไม่รอเขากำลังเผาวันมันเกี่ยวที่เร็วลงเขาก็จะปีนใช่ครับนี่เขาที่เราถ้ำน้ำนองน้ำนอนน้ำจากหยดน้ำชื้นจริงๆดูดิหยดน้ำดิเห็นไหมหยดจริงๆอ่ะจริงเลยสวยจังเลยอ่ะทำไมนะคะอุ้ยเหรอทำไมอ่ะเร็วๆน้ำหยดค่ะกลางจีบอ่ะว้าวเยอะไปแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในคนแรกจะเป็นหนามแทงสูบไหมบอกว่าที่เนี่ยเหมาะมากที่มันเป็นที่ดูดน้ำใช่ไหมครับบวมน้ำใช่มาแล้วบางที่บวมน้ำด้วยเราทั้งคู่น่ารักเนี่ยจะมาจากร้านในตรงนี้แล้วก็นี่เป็นว่านธนกิจเหรอไม่ใช่จะหมายจับไม่ได้มีงูโผล่มาด้วย
ต้นนี้สุดละมีเขาเขาหูลูกตาเลยเยอะเวอร์ไม่ใช่4 อันอย่างที่คิดแล้วครับเมื่อกี้กันต่อนะครับผมบ๊ายบายแล้วก็ถึงเวลาลงจากสวนพฤกษศาสตร์ใช่พฤกษศาสตร์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเราคงแวะไม่ได้แล้วไปไม่ครบด้วยไว้วันอื่นเรามานะจ๊ะไว้วันอื่นนะจ๊ะจริงๆถือว่าราคาค่าเข้าไม่แพงนะเทียบกับข้างในที่มันเยอะเหมือนกัน